คุณผู้ชมวันนี้มานำเสนอใต้ท้องทะเลลึกอย่างฉลามยักษ์ฉลามใหญ่นี้เขาตัวใหญ่ยักษ์นะคะครั้งหนึ่งเขาก็เคยตัวเล็กอยู่ใต้ทะเลลึกเขาเป็นสัตว์นักล่าไม่เคยโดนล่าตัวก็เลยโตขึ้นไปเรื่อยๆฉลามยักษ์ใต้ท้องทะเลมันจะงดงามขนาดไหนไปดูกันเลยนะคะก่อนที่จะตัวใหญ่บึ้มเขาก็ตัวเล็กมาก่อนเหมือนกันเวลาอยู่ใต้ท้องทะเลเขาก็จะเป็นเจ้าแห่งท้องทะเลเลยนะคะฉลามสัตว์ที่ดุร้ายที่สุดใต้ท้องทะเลแม้กระทั่งวาฬตัวใหญ่ๆเขาก็ไม่ใช่นักล่าเหมือนกับฉลามฉลามก็มีหลายสายพันธุ์นะคะแต่วันนี้จะไม่มีสาระมากเท่าไหร่จะเอาวิวทิวทัศน์ความสวยสดงดงามของสีสันระหว่างใต้ท้องทะเลและบนอากาศสีเหมือนกันเลยพี่น้องใต้ท้องทะเลก็สีฟ้าครามส่วนที่นกบินข้างบนนะคะก็เป็นสีฟ้าครามขาวมันไม่แปลกละค่ะโลกเราก็เป็นอย่างนี้นะคะข้างล่างก็สวยค่ะใต้ท้องทะเลข้างบนก็สัตว์ปีกก็บินอยู่ข้างบนก็เป็นสีเดียวกันงามนะคะโลกเราตามจินตนาการของแอดมินเองมานำเสนอให้ดูเป็นลักษณะเล่าเรื่องจากภาพค่ะวันนี้เก็บความรู้ไม่เท่าไหร่นะคะให้มาดูเขี้ยวฉลามยักษ์เฉยๆแล้วก็การผจญภัยของมนุษย์ที่ไปล้ำเขตแดนของฉลามยักษ์ในท้องทะเลแล้วก็ภาพของพญาอินทรีล้อเล่นกับฉลามก็เป็นบ้านของเขาเหมือนกันค่ะแต่ว่าอยู่บนฟ้าพญาอินทรีนี้ก็บ้านเขาก็อยู่บนฟ้าบ้านของฉลามก็อยู่ใต้ท้องทะเลนำเสนอแล้วเอาภาพงามๆสวยๆมาให้ดูค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ